วัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะแนนจะพาไปทำเมนูขนมไทยอีกแล้วค่ะนั่นก็คือเมนูเม็ดขนุนเผือกค่ะซึ่งเมนูนี้นะคะอาจจะหาทานได้ยากสักหน่อยนะคะเพราะว่าทำมาจากเผือกนะคะแต่ว่าใครๆก็ทำได้แน่นอนค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้ววิธีการทำกันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูเม็ดขนุนเผือกนะคะก็จะมีไข่แดงของไข่เป็ดค่ะที่นั้นแยกไข่แดงกับไข่ขาวไว้เรียบร้อยแล้วก็เอาไปกรองค่ะแล้วก็จะเป็นส่วนของน้ำเชื่อมเย็นนะคะคือน้ำเชื่อมที่คือน้ำที่ผสมกับน้ำตาลค่ะแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นค่ะแล้วก็เป็นกะทิค่ะเผือกนึ่งค่ะน้ำตาลทรายเทียนอบเกลือและกลิ่นมะลิค่ะในส่วนของน้ำเชื่อมที่เอาไว้โรยเม็ดขนุนนะคะก็จะมีน้ำตาลทรายค่ะน้ำเปล่าใบเตยค่ะส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูเม็ดขนุนเผือกกันเลยค่ะเริ่มจากเรามาปั่นเผือกก่อนนะคะใครจะเอาไปบดก็ได้นะคะแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ให้มันสะดวกรวดเร็วนิดนึงค่ะใส่กะทิลงไปค่ะน้ำตาลทรายตามด้วยเกลือนิดหน่อยค่ะเสร็จแล้วก็ปั่นทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะค่ะตอนนี้ก็ปั่นจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาส่วนผสมที่เราปั่นได้ที่แล้วเดี๋ยวเราเอาไปกวนในกระทะกันค่ะค่ะเราก็จะกวนไปเรื่อยๆนะคะจนส่วนผสมแห้งไม่ติดกระทะนะคะค่ะตอนนี้นะคะตัวเผือกกวนของเราก็เริ่มได้ที่แล้วนะคะก็จะร่อนออกจากกระทะนะคะแล้วเดี๋ยวเราพักไว้ให้เย็นนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปปั้นเป็นลูกกันค่ะค่ะตอนนี้ตัวเผือกกวนของเราก็ได้ที่แล้วนะคะเย็นสนิทแล้วเราก็มาปั้นเลยค่ะนี่เราก็จะปั้นเป็นลูกกลมๆก็ได้ค่ะเป็นลูกเล็กๆปั้นไปเรื่อยๆนะคะจนเนื้อเผือกหมดค่ะตอนนี้เราก็ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาอบควันเทียนกันนะคะจุดตัวเทียนอบให้มีควันออกมาเราก็รีบเอากระมังครอบเอาไว้เราจะอบเอาไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะคะให้ขนมเรามีกลิ่นหอมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำส่วนเมนูน้ำเชื่อมนะคะที่เอาไว้ต้มนะคะใส่น้ำลงไปค่ะตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะจริงๆแล้วนะคะน้ำเปล่าที่เราใช้เนี่ยอาจจะเป็นน้ำลอยดอกมะลินะคะแต่ว่าปกติสมัยนี้นะคะน้ำลอยดอกมะลิเนี่ยในมะลิมันจะมีสารเคมีเราจะเลือกเป็นกลิ่นมะลิแทนนะคะใส่ลงไปเล็กน้อยค่ะแล้วก็เป็นใบเตยนะคะเพิ่มความหอมค่ะเดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะค่ะตอนนี้น้ำเชื่อมของเราก็เดือดแล้วนะคะเราก็ปิดเตาเลยค่ะแล้วก็รอให้ตัวน้ำเชื่อมนะคะนิ่งแล้วเดี๋ยวเราจะไปชุบตัวเม็ดขนุนลงในไข่ค่ะค่ะพอน้ำเชื่อมเรานิ่งแล้วนะคะเราก็จะเอาตัวเม็ดขนุนเผือกเนี่ยค่ะใส่ลงไปในไข่แดงแล้วก็คลุกให้ทั่วค่ะก็หยอดลงไปในน้ำเชื่อมนะคะ
ตัวเม็ดขนุนมันก็จะลอยขึ้นมาอย่างนี้นะคะถ้าใช้ได้สังเกตว่าถ้าสมมุติว่าหยอดลงไปแล้วตัวเม็ดขนุนเผือกจมน้ำนะคะแสดงว่าตัวน้ำเชื่อมความเข้มข้นไม่พอนะคะก็ให้เติมน้ำตาลลงไปค่ะมันจะหยอดไปเรื่อยๆนะคะแล้วเดี๋ยวลองกลับมาดูกันค่ะค่ะพอหยอดเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเปิดไฟค่ะค่อยๆเปิดจากไฟอ่อนนะคะรอให้เดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวพอตัวไข่แดงนะคะมันสุกเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะตักตัวเม็ดขนุนเผือกนะคะลงไปใส่ในน้ำเชื่อมเย็นนะคะเพื่อให้ตัวเม็ดขนุนเนี่ยมีความเงามากขึ้นค่ะค่ะพอเริ่มเดือดสักพักนะคะเราก็กลับด้านนะคะให้สุกทั่วทั้ง2ด้านนะคะแล้วเราก็จะรอให้เดือดอีกสักพักหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะตักขึ้นไปใส่น้ำเชื่อมเย็นค่ะค่ะพอเราตักใส่น้ำเชื่อมเย็นเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูเม็ดขนุนเผือกนะคะขนมไทยชาววังนะคะที่ดูเหมือนจะยากแต่ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากทำตามสามารถติดตามชมได้ทาง foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นันไปก่อนสวัสดีค่ะ